คุณเดียวภรรยาบอกว่าภรรยาใช่ไหมคะภรรยาบอกว่ารายการของพี่เนี่ยสัมภาษณ์มีสาระครับคงหาสาระจากส่วนนี้ไม่ได้ เน้นขำขันคุณเดียวเป็นเจ้าของแคคตัสหายากที่ชื่อว่าทีเล็กกับทีลักซ์ในตอนนี้ใช่ครับค่ะแล้วก็เป็นผู้ริเริ่มที่จะทำการผสม LB ขึ้นมานะคะชื่อว่า Amazing เดียวนะคะเป็นเกียรติเป็นสีมากเลยแกวงตระกูลเป็นเกียรติเป็นสีมากจริงๆพี่ป้องตั้งให้ค่ะค่ะคุณเดียวรู้จักไม้หนามเนี่ยมากี่ปีแล้วคะก็ประมาณ30 ปีครับโอ้โหคุณเดียวเล่าถึงจุดตอนเริ่มต้นหน่อยค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคะเริ่มต้นก็ตอนนั้นเรียนอยู่เข้าปี1พอพักกลางวันกินข้าวเสร็จก็เข้าห้องสมุดแต่ไม่ได้เข้าไปหาหนังสือวิชาการอ่านไปดูหนังสือแบบพวกนกพวกสัตว์พวกต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปเปิดเจอเล่มหนึ่งเป็นหนังสือกระบองเพชรของต่างประเทศอ่ะโหแล้วมันก็สวยมากเลยมีดอกมีหนามหลากหลายแล้วก็ยืมจากห้องสมุดกลับบ้านมาดูพอเอาไปคืนใช่ไหมคะเอาคืนครับคืนยืมหลายเที่ยวไปหาที่จตุจักรไปเปิดถามหาตามร้านว่ามีแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยหนังสือนั่นน่ะไปตามหาเลยโหพอดีก็ไปคุยกับพี่ที่ขายกระบองเพชรว่ามีพันธุ์นี้ไหมนู่นนี่แต่ก่อนต้นไม้กระบองเพชรมันแต่ละพันธุ์มันหายากมันไม่เหมือนสมัยนี้ร้านค้าที่ขายก็มีอยู่ไม่กี่ร้านฮะนานๆก็จะได้มาสักต้นหนึ่งแต่ที่เขาขายกันก็มีนะแต่ไม่มีตังค์ซื้อ ยังเรียนอยู่ 400ก็แพงมากสำหรับผมนะนักเรียนเนี่ยซื้อได้แค่พวกต้น100-200อะไรเงี้ยแล้วก็นานๆจะซื้อที เดือนหนึ่งอาจจะซื้อได้สักต้นหนึ่งรันทดมากไม่มีสตังค์ครับก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วค่อยๆเลี้ยงสะสมแล้วกลายมาเป็นพ่อค้าได้ยังไงคะเริ่มมีของเยอะและซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ไปคุยกับพี่เกลียงที่อยู่จตุจักรทีนี้ก็สนิทกันก็เริ่มไปเพราะไปจตุจักรเนี้ยทุกอาทิตย์ก็ไปนั่งคุยนั่งถามขอความรู้บ้างแล้วก็ไปขอแหล่งสั่งเมล็ดจากเมืองนอกแต่ก่อนไม่มีอีเมลนะเขียนจดหมายไปหาเขาเลยใช่แต่ก่อนหนทางเดียวคือการเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ครับภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งไปหาในห้องสมุดอีกจดหมายธุรกิจแล้วก็ลอกประมาณนี้ฮะแล้วก็ล่อนส่งไปก็มี 2-3 เจ้าส่งกลับมาสั่งก็ไม่ง่ายอีกจะจ่ายตังค์ก็ต้องไปแลกดราฟที่ธนาคารไม่รู้เขาเรียกดราฟหรืออะไรผมเรียกดราฟเขาบอกดราฟจริงๆเขาเรียกอะไรไม่รู้ว่าตั๋วแลกเงินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็ส่งเวลาออเดอร์เสร็จก็ส่งตั๋วแลกเงินไปแล้วก็รอก็แต่ละขั้นตอนก็เป็นเดือนกว่าจะส่งกลับมาพอได้เมล็ดมาแล้วก็เพาะเรื่อยๆพี่เกียงวันอาทิตย์เขาไม่ขายก็เลยขอพี่เกียงว่าเราเริ่มมีต้นไม้แล้ววันอาทิตย์ไม่ขายขอมาขายที่จตุจักรบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยที่ร้านพี่เขาใจดีมากเลยเขาให้ขายก็เลยเริ่มขายตั้งแต่บัดนั้นโอ้เป็นเพราะว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ใช่ครับค่ะก็ขายมาตลอดเลย30 ปีได้มีทำงานประจำอะไรบ้างไหมคะมีช่วงที่ขายพอจบแล้วก็ทำงานเป็นฝ่ายตรวจสอบคุณภาพเงี้ยประมาณปีกว่าก็กะว่าจะเรียนต่อเพราะว่าผมจบแค่ปวสจะไปเรียนต่อปริญญาตรีช่วงนั้นไม้เราก็เริ่มมีเยอะแล้วพอไปขายเนี่ยมันเหมือนผลตอบรับดีขายดีมากๆเลยแบบจนเราไม่มีเวลาแล้วเราก็ลืมเรื่องที่เรียนไปเลย ว่าเราเคยคิดว่าจะไปเรียนก็ตั้งแต่นั้นก็เลยขายมาตลอดครับอ๋อจนทุกวันนี้เลยจากที่ขายเล็กๆในที่จตุจักรอะไรเงี้ยตอนนี้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันขยายไปขนาดไหนแล้วคะตอนนี้ถ้าสวนตรงนี้ก็190 วาแต่ว่ามีหลายโรงเรือนมากเลยนะคะมีต้นไม้เยอะมากครับพอสมควรพอสมควรมีความถ่อมตัวที่นี่มีทั้งกระบองเพชรแล้วก็มีทั้งซักคูเลนด้วยใช่ครับคือชอบทั้ง2 อย่างเลยชอบครับผมเป็นคนชอบต้นไม้หลายอย่างชวนชมก็ชอบชวนชมนี่ส่วนใหญ่ก็ซื้ออย่างเดียวไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะมีพันธุ์อะไรบ้างคะที่ชอบเนี่ยแอสโตรไฟตัมเอลิโอคาปัสยิมโนคาลิเซียมกลุ่มช้างก็จะมีคอลิเฟนท่าพวกเทโลแต่จริงๆคือผมเลี้ยงมาทุกอย่างแล้วล่ะแต่ก่อนตอนสั่งเม็ดก็เรียกว่าสั่งไล่รายชื่อมาเลยเกือบจะทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์ไงว่าหลังๆเราก็จะได้รู้ว่าตัวไหนเลี้ยงยังไงยากง่ายยังไงรอบของมันเป็นยังไงรอบคือความช้าความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับไม้อวบน้ำนะคะไม้อวบน้ำก็จะมีชวนชมแอดดิเนียมมีแพคคิโพเดียมแอดดิเนียไซฟอสเทมมามันกลุ่มใหญ่หลายตัวเหมือนกันยูโฟเบียนี่พวกนี้ก็มีพวกไม้โขดอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับค่ะก็ชอบหมดเลยชอบไปหมดนะเหมือนที่เห็นที่สวนเนี่ยคือสิ่งที่ชอบหมดชอบถึงได้หามาดิกเกียอากาเว่แล้วก็มีก็โกดังเมื่อ2 ปีก็ใช่ครับไปซื้อโกดังมาก็เพื่อปลูกแคคตัสอีกเพราะว่าที่ไม่พอเราคือทาสของแคคตัสต้องหาพื้นที่ให้เขาอยู่ต่อค่ะค่ะบนเส้นทางของการเป็นพ่อค้า30 ปีเนี่ยค่ะมีความสุขความทุกข์อะไรบ้างคะความส่วนใหญ่ก็จะเป็นความสุขนะความทุกข์ไม่ค่อยได้จำดีค่ะความสุขก็คือเราได้หาไม้ใหม่ๆมาเลี้ยงคือต้นไม้กระบองเพชรมันมีหลากหลายสายพันธุ์เราก็เริ่มค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยตัวไหนที่เราเลี้ยงแล้วเบื่อเราก็ขายบ้างแล้วก็เราก็ได้ตังส่วนนั้นก็ไปหาตัวใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเลี้ยงอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆครับแต่คุณเดียวเองมีหลักอะไรในการทำธุรกิจล่ะคะผมเน้นชอบนะผมหลักผมจริงๆผมไม่มีหลักอะไรอะดีชอบค่ะชอบที่ไม่มีหลักค่ะไม่มีจริงๆก็ขายไปเรื่อยๆถ้าไม่ขายอย่างเงี้ยถ้ามันตายไปก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งราคาแต่ละต้นมันไม่แน่ไม่นอนวันนี้ราคาดีมีโอกาสขายได้ก็ขายก่อนอะไรเงี้ยบางทีก็ขายไปยันถึงต้นพ่อต้นแม่ที่เราหามาเสียดายเลยครับมันได้ตังค์เสียดายของก็เสียดายแต่มันต้องเลือกไงครับตังจะเอาตังเขาก็ต้องยอมแลกกับความเสียดายแน่นอนไม่มีใครได้ทุกอย่างค่ะลูกค้ามีจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะมีต่างประเทศด้วยหลายประเทศไหมคะเยอะนะครับมีญี่ปุ่นช่วงหลังจะเป็นช่วงทางเอเชียถ้าเป็นส่วนใหญ่อินโดฟิลิปปินส์สิงคโปร์อะไรพวกนี้ฮะครับคุณเดียวเหงื่อเยอะแล้วแม้ว่าไม่ต้องคัดนะคะแม้ว่าเช็ดกันจริงจังเลยปกติเอาวางไว้ใกล้เลยค่ะมาสวนกระบองเพชรมันก็ต้องร้อนเหงื่อออกอย่างเงี้ยค่ะปกติเป็นเรื่องธรรมชาติใช่จริงเพราะว่าเป็นอาจจะต้องเป็นขั้นแรกที่เราต้องครับเราอยากอยู่กับเขาเนอะให้เขาสวยเราเป็นทาสของเขาใช่ไหมคะเอาวางไว้ใกล้ๆเดี๋ยวนี้น้อยแล้วครับแต่ก่อนลุยมากกว่าแต่ก่อนยังเด็กกลางวันก็ออกไปผสมเกสรแบบโรงร้อนๆอบๆเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไหวแล้วลูกน้องยกไปให้ที่ลมๆมันอาจจะเยอะด้วยเยอะเกินกว่าจะมาตากแดดใช่ค่ะคุณเดียวเนี่ยนะที่คุณเดียวก็เป็นพ่อค้าอยู่ในวงการนี้มา30 ปีอยากให้คุณเดียวแนะนำคนที่คิดว่าจะทำธุรกิจขายแคคตัสซึ่งตอนนี้มีเยอะมากค่ะใช่ครับคิดให้ดีก่อนทำอะไรก็ตั้งใจแต่ถ้าตั้งใจแล้วผมว่ามันก็ประสบความสำเร็จได้แต่ก่อนที่จะออกมาเต็มตัวอยากให้ลองขายเหมือนกับเป็นอาชีพเสริมดูก่อนถ้าวันใดวันหนึ่งรายได้จากอาชีพเสริมมันมากกว่าอาชีพหลักผมว่าตรงนั้นน่ะก็จะออกก็ออกเถอะถ้าเราทำเต็มที่กับมันผมว่ามันก็เป็นอาชีพที่อยู่ได้ครับถ้าได้ยินเสียงเด็กร้องนี่ให้รู้ว่าไม่ใช่ลูกคนเดียวนะคะไม่ใช่ครับผมยังไม่มีลูกทีแรกจะบอกว่าผมยังโสดลืมไปเห็นหน้าภรรยามีคำแนะนำอะไรอย่างอื่นอีกไหมเช่นสมมติว่าคุณต้องเตรียมใจเรื่องราคาที่มันจะขึ้นลงใช่เรื่องราคาเนี่ยคือกระบองเพชรมันหรือไม้หลายๆตัวเนี่ยราคามันไม่ได้สูงอยู่ตลอดไปอย่าเอาราคาเป็นตัววัดเลยเพราะว่าบางคนคิดว่าโอ้วันนี้500ถ้าเราทำ1,000 ต้น500,000แล้วอย่างเงี้ยแต่
อย่าลืมว่ากว่าเราจะได้500ต้นวันนั้นราคาอาจจะเป็น50ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับมันสวิงอย่างนั้นเลยใช่ไหมใช่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือต้นไม้มันตายได้วันดีคืนดีมันก็ตายโดยไม่รู้สาเหตุหรือรู้สาเหตุแต่แก้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยต้องทำใจไว้บ้างอย่าคิดทางได้ทางเดียวต้องคิดเผื่อทางอื่นด้วยค่ะสมมุติว่าอย่างพี่เงี้ยพี่มาเห็นว่าโหตลาดแคคตัสบูมมากเลยคุณเดียวก็มีต้นไม้เยอะมากเลยสมควรจะซื้อก่อนเลย แล้วก็แบบโหเนี่ยเขาต้องมีเงินมหาศาลแน่เลยครับวันหนึ่งถ้ามันเน่าหมดก็คือ0เนี่ยครับตราบใดที่ยังไม่ขายต้นไม้ที่เห็นมันก็แค่นั้นแหละครับเราขายได้ถึงจะได้ตังค์ แต่ไม้ไม่ได้ขายได้ทุกต้นทีนี้ถ้าเกิดพี่มาเห็นแล้วพี่เกิดความโลภขึ้นมาว่าเฮ้ยเราทำธุรกิจนี้บ้างดีกว่าครับอยากจะเตือนสติอะไรพี่สักนิดไหมคะอยากจะเตือนสติว่าก็ลองดูลองทำดูก่อนจากที่ยังมีอาชีพของตัวเองที่ดีลองมาทำดูว่าไหวไหมลองมาตากแดดสัก2-3 ชั่วโมงว่าไหวไหมอาจจะลองไปขายสักวันหนึ่งว่าเจอลูกค้าหลายๆแบบเนี่ยไหวไหมชีวิตมันไม่ได้ง่ายแต่ชีวิตก็ไม่ได้ยากเมื่อก่อนผิวคล้ำอย่างนี้ไหมคะมันแต่ก่อนขาวมากขาวตั้งแต่เด็กๆก็คล้ำประมาณนึงครับแล้วอันนี้คล้ำน้อยลงนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้มาตากแดดอย่างนี้แล้วอ๋อค่ะครับเรื่องธุรกิจอะค่ะเนื่องจากว่าแคคตัสอะเนาะก็เป็นต้นไม้ที่จำหน่ายได้ทั่วโลกเลยใช่ด่านหนึ่งที่สำคัญคือภาษาอังกฤษครับอาจจะมีคนที่เริ่มเลี้ยงแคคตัสแล้วติดขัดเรื่องภาษาอังกฤษคุณเดียวมีแนวคิดไงที่จะบอกคะเริ่มจากคำง่ายๆก่อนแต่ก่อนไม่มีอะไร yes no okay ราคาจบไม่ได้เรื่องยากเลยฮะพอหลังๆมีลูกค้าเข้ามาก็คุยบ้างอะไรบ้างแต่ผมก็เคยไปเรียนนะแบบภาษาอังกฤษที่เขาสอนสนทนาอะไรเงี้ยก็ไปจะว่าได้มันก็คงพอได้บ้างอะครับก็อยู่ที่เราขวนขวายด้วยแต่ไม่ต้องไปกลัวครับมันไม่ได้มีใครพูดเป็นแต่เด็กฮะพูดเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้สนใจว่าเราพูดเก่งเปล่าเขาสนใจต้นไม้ถ้าเรามีของดีๆขายยังไงเขาก็ซื้อไม่ยากครับไม่ยากค่ะต้นไม้เนี่ยค่ะโดยเฉพาะกระบองเพชรเนี่ยมันทำให้ชีวิตคุณเดียวเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะเปลี่ยนไปเยอะมากครับคือจากแต่ก่อนยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรมีอาชีพอะไรเลี้ยงตัวเองได้ไหมมันก็ทำให้มีทุกสิ่งทุกอย่างคืออยู่กับสิ่งที่เราชอบด้วยมันไม่เหมือนงานนะครับคือเราทำเพราะว่าเราชอบเราเลี้ยงเพราะว่าเราชอบแล้วยังขายได้ตังค์ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยผมรู้สึกว่าชีวิตมันขายกระบองเพชรไม่ได้แล้วครับคุณเดียวครับพูดซะเพราะเลย อยากจะได้ยนต์โฉมทีเล็กกับทีรักค่ะครับก็ทีเล็กก่อนก็ทีเล็กก็จะเป็นตัวนี้เป็นออริจินัลต้นแม่ไม้พร้อมเมล็ดนะฮะมายังไงคะต้นนี้ก็ตอนนั้นไปไต้หวันกับพี่สมภพแล้วก็ไปเจอจริงๆเห็นใน Facebook ตั้งแต่คนเพื่อนไต้หวันที่เขาโพสแล้วแต่ว่าไม่รู้จักตอนนั้นเป็นไม้เล็กมากแล้วก็ไปเห็นที่สวนเขาแล้วมันสะดุดตามากเลยอ่ะมันเป็นยิมโนที่แปลกอ่ะมันเหมือนมีเป็นฟูกุริวเป็นผิวเหมือนกิ้งก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยชัดมากแต่เราเห็นว่ามันแบบแปลกตามากเลยแล้วตอนนั้นช่วงนั้นเก็บยิมโนอยู่เพื่อที่จะมาทำลูกผสมอ่ะก็เลยไปขอซื้อเขาก็อ้อนวอนนานเหมือนกัน เพราะเขาห่วง เป็นไม้ตัวแปลกที่เขาห่วงแต่ก็ไม่รู้ยังไงเขายอมขายมาให้ทั้งตัว T-Rex กับ T-Rex ตอนนี้ยังไม่มีชื่อครับใช่ครับก็ผิวมันคล้ายๆกัน2ตัวนี้แต่ว่าตัว T-Rex อ่ะจะเป็นผิวขรุขระเยอะกว่าแต่ว่ามันเป็นตัวที่ไม่ด่างแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่ได้มาคู่กันคือ T-Rex ไซส์อาจจะต่างเพราะว่าต้นแม่ขายไปแล้ว ไม่เสียดาย
เสียดายครับแต่เสียดายตังค์มากกว่าถ้าไม่ได้ขาย ก็อันนี้เป็นทีลักรุ่นหน่อที่แบ่งเก็บไว้แอบเก็บไว้ แอบเก็บไว้เพราะประกาศขายแล้วแต่ว่าหมดเร็วมาก มันหมดเร็วมากไม่นึกว่าจะหมดเร็วขนาดนั้นก็เลยแอบเก็บไว้อย่างละต้น ครับ ก็ทีลักมีลายด่างสีชมพูฮะแต่ผิวมันจะยับไม่เท่ากับตัวทีเล็กฮะแต่ก็เป็นไม้สายที่ค่อนข้างแปลกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อไพเราะเพราะพริ้งว่ายาย่าครับขอดูหน่อยค่ะตัวนี้ครับยาย่าลายกระจายทั่วสวยสวยเลยค่ะตัวนี้สวยกว่าทีเล็กค่ะ พูดงี้เสียของเลยได้ครับความสวยแต่ละคนไม่เท่ากันความสวยแต่ละคนไม่เท่ากันแน่นอนครับต้นนี้และชื่อนี้มายังไงคะยาย่าเนี่ยคือตอนนั้นไม่ได้คิดตั้งชื่อแต่ว่ามีลูกค้าฟิลิปปินส์ที่เขามาที่สวนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม้ที่เขาเอาไปขายอ่ะเขาต้องเป็นไม้ที่มีชื่อเขาถึงจะขายได้เพราะว่าเขาจะต้องไปเรียกชื่อแล้วคือบอกว่ามาจากสวนไหนพอมีชื่อแล้วเนี่ยเขาก็ขายง่ายขึ้นเราก็เลยมันนึกว่าตัวนี้มันก็สวยเดี๋ยวเราก็จะผลิตทำจะตั้งชื่ออะไรดีเห็นรูปยาย่าแล้วตอนนั้นช่วงอุรัสยาเนี่ยเหรอคะใช่ครับตอนนั้นก็ดูหนังที่ยาย่าเล่นเนี่ยผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ละก็สวยดียาย่าก็ชื่อเรียกง่ายดีนะเขาน่าจะเรียกง่ายก็เลยนี่แหละสวยด้วยผมชอบของสวยอยู่แล้ว ยาย่านี่แหละก็เลยตั้งยาย่าแล้วก็มีเพื่อนแซวลูกค้าแซวว่าแล้วณเดชน์ล่ะมีที่ไหนเลยว่าแล้วณเดชน์ล่ะคะต้องไปหาสวนอื่นครับที่นี่จะมีแต่ชื่อผู้หญิงครับ ชื่อผู้ชายจะไม่มีครับโหนี่ถ้าเกิดยาย่าเขาเลี้ยงแคคตัสเนาะใช่ครับแล้วต้นนี้ไปให้เขานั่นน่ะสิครับน่าจะดีกับวงการอย่างมากมายค่ะพอดู Amazing เดียวตัวท็อปครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแปลกที่เพาะได้คือสีสองข้างไม่เท่ากันไม่เหมือนกันทางนี้เป็นสีชมพูทางนี้เป็นสีโทนเหลืองฮะซึ่งแปลกเพราะมาเพิ่งเคยเจอต้นเดียวที่เป็นสีลักษณะอย่างนี้ซึ่งอย่างนี้ก็ต้องรอให้เขาครับรอผสมเกสรหรือไม่ก็แตกหน่อใช่ก็จริงๆตัวนี้เคยออกดอกได้ฝักแล้วก็รอดูลูกเจนต่อไปว่าจะแปลกหรือเปล่าครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่อง Amazing เดียวครับการผสมพันธุ์เกิดขึ้นได้ยังไงอะไรพวกนี้นะคะ